สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่นอนเกมมิ่งครับถ้าใครสงสัยว่าช่องเกมมิ่งมาเสือกทำวิดีโอเกี่ยวกับหนังทำไมคือผมเพิ่งไปดู Endgame มาแล้วมันก็ทำให้ผมอยากจะพูดถึงฉากที่ การสปอยเป็นสิ่งไม่ดีนะครับคำว่า spoil มันก็คือการทำให้ของมันเสียแล้วเราก็ไม่อยากเป็นตัวที่ทำให้เสียของใช่ไหมครับตอนนี้ก็มียูทูบเบอร์หลายคนนำโดย Nando V Movies ฉลองหนัง Endgame ด้วยการทำวิดีโอเกี่ยวกับฉากในหนัง Marvel ที่มันมีความMarvel ของมันอยู่ เราอาจจะลืมนึกไปว่าคำว่า Marvel มันคือสิ่งที่น่าพิศวงหรือสิ่งมหัศจรรย์ซึ่งผมคิดว่ามันเหมาะสมมากเพราะหนังพวกนี้ดูแล้วก็รู้สึกอัศจรรย์ใจจริงๆและซีรีส์ที่เกี่ยวกับฉากที่มีความน่าอัศจรรย์หรือฉากที่มัน marvelous จึงเป็นการเล่นคำที่ผมอดใจไม่เผือกไม่ได้เลยจริงๆโดยฉากหนึ่งที่ผมคิดว่ายอดเยี่ยมที่สุดสามารถสรุปได้ด้วยประโยคสั้นๆที่ว่า And I wanted you to be better. แต่ฉันอยากให้เธอดีกว่านั้นแต่ถ้าจะมาดูกันว่าทำไมประโยคเดียวประโยคนี้ถึงโดนใจผมมากก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าจักรวาลของ Marvel Cinematic Universe มันพิเศษอย่างไรที่ผมชอบหนัง Marvel เพราะมันให้ความสำคัญกับตัวละครและเปิดโอกาสให้ตัวละครเหล่านี้ได้เติบโตให้เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงผ่านหนังหลายเรื่องซึ่งเป็นสิ่งที่ MCU ทำได้ในขณะที่หนังซูเปอร์ฮีโร่อื่นๆทำได้ยากและการที่มันมีหนังหลายเรื่องที่เชื่อมโยงกันหนังแต่ละเรื่องทำให้ MCU โดยรวมมีความลึกซึ้งมากขึ้นและในทางกลับกันสิ่งที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องอื่นๆก็สามารถทำให้ฉากเล็กๆอย่างนี้มีความหมายมากขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน If you even cared, you'd actually be here. เราได้เห็นตั้งแต่ Iron Man ภาคแรกว่าโทนี่ สตาร์กมีความพยายามที่จะพัฒนาตนเองใช้ทักษะที่เขามีอยู่ให้เป็นประโยชน์เพื่อช่วยเหลือคนอื่นแต่ยิ่งเวลาผ่านไปเขาก็ค้นพบว่ามันยังมีอันตรายที่น่ากลัวอยู่อีกมากมายและแม้ว่าเขาจะมีเจตนาที่ดีมันก็มักจะทำให้เขาไม่ลงรอยกับเพื่อนๆกลับสร้างปัญหาความขัดแย้งอย่างใน Civil War หรือสร้างวายร้ายขึ้นมาอย่าง Ultron ซึ่งทำให้เขารู้สึกว่าเขายังไม่ดีพอ How could you be worthy? You're all killers. Stark. แต่เราก็ยังเห็นเขาเรียนรู้จากความผิดพลาดและไม่หยุดดิ้นรนที่จะทำตัวให้เป็นคนดีขึ้นเสมอแม้ว่าจะสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างก็ตาม Nice work, kid. ตั้งแต่ฉากเปิดตัวปีเตอร์ พาร์เกอร์ใน Civil War ผมก็ประทับใจมากแล้วจริงๆฉากที่2คนนี้คุยกันก็เป็นฉากที่ยอดเยี่ยมอีกฉากหนึ่งมันทำให้เราเริ่มเห็นว่าทั้ง2คนมีความคล้ายกันอยู่และยิ่งดูไปก็ยิ่งรู้ว่าปีเตอร์นับถือโทนี่มากแค่ไหนและโทนี่ก็เป็นห่วงเด็กคนนี้เหมือนกันแม้ว่าเขาจะแสดงออกไม่ค่อยเป็นก็ตามแถมปีเตอร์ก็ใจร้อนไม่แพ้กันเขาอยากเป็นส่วนหนึ่งของทีม Avengers ให้ได้เร็วที่สุดจนทำให้เขามักตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากที่เขายังไม่พร้อมที่จะรับมือเราเห็นความกระตือรือร้นและความหงุดหงิดของปีเตอร์ตั้งแต่ช่วงต้นของหนัง Spider-Man Homecoming เรื่อยมาจนถึงฉากนี้ซึ่งก็เป็นจุดพีคของตัวละครและเรื่องราวของเขาทั้งสองสิ่งแรกที่ฉากนี้ทำคือเน้นย้ำว่าแม้ปีเตอร์จะหัวเสียแต่เขาก็ยังคำนึงถึงความปลอดภัยของคนอื่น Is everyone okay? แต่โทนี่กลับตอบไปว่า No thanks to you. ซึ่งเป็นการพูดแบบกระแนะกระแหน่ปีเตอร์ว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลยเพราะฉะนั้นจะไม่มีใครมาขอบคุณนายหรอกหรือพูดง่ายๆคือทุกคนปลอดภัยดีแต่ไม่ใช่เพราะนาย No thanks to you นอกจากนี้ผมคิดว่าดราม่ามันยังเกิดจากการที่ทั้งสองคนหวังดีต่อกันแต่ยังรู้จักกันไม่ดีพอคนดูน่ะรู้เรื่องราวของสองคนนี้ดีเข้าใจจุดยืนของทั้งคู่แต่ผมคิดว่าปีเตอร์คงไม่รู้ความในใจของโทนี่หรอกว่าเขาต่อสู้กับความกลัวอะไรสู้กับตัวเองมานานแค่ไหน We're the Avengers. We can bust arms dealers all the live long day, but that up there, that's the end game. และผมก็สงสัยเหมือนกันว่าโทนี่รู้ไหมว่าปีเตอร์โทษตัวเองว่าเป็นคนทำให้ลุงเบนต้องตายจริงๆแล้วปีเตอร์ก็เหมือนจะหลีกเลี่ยงประเด็นนี้อยู่เหมือนกัน So you want to look out for the little guy, you want to do your part
Make the world a better place, all that, right? Yeah. Just looking out for the little guy. That's what it is. ทำให้ผมคิดว่าโทนี่ไม่รู้หรอกเพราะไม่เช่นนั้นแล้วประโยคนี้คงเป็นการทำร้ายจิตใจกันมากเลย What if somebody had died tonight? Different story, right? Because that's on you. And if you died, I feel like that's on me. โดย that's on me หรือ that's on you หรือ that's on ใครก็ตามหมายความว่าสิ่งนั้นมันเป็นความรับผิดชอบของคนคนนั้นเช่นในกรณีนี้ถ้าคนบนเรือเสียชีวิตมันเป็นความผิดของปีเตอร์และถ้าปีเตอร์ตายมันก็จะเป็นความผิดของโทนี่ซึ่งน่าจะแทงใจดำปีเตอร์พอสมควรขอแวะกลับไปดูว่าอะไรอยู่บนอะไรแป๊บหนึ่งนะครับตอนที่ไปกินข้าวกันแล้วถึงเวลาเช็คบิลอาจจะเคยได้ยินคนพูดว่า it's on me หรือ this one's on me ซึ่งฟังดูคล้ายกับคำที่ใช้ก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับมันหมายความว่าเขาจะเลี้ยงเราเองหรือพูดอีกแบบคือเขาจะรับผิดชอบในการจ่ายเงินนั่นเองนอกจากนั้นก็ยังมีคำพูดที่ว่า on the house แปลว่าเราไม่ต้องเสียตังค์เพราะทางร้านออกให้หรือรับภาระตรงนี้ไป Well, we didn't order that. It's on the house. Oh, thanks. That's nice of him. I think he largs you. โอเคนอกเรื่องพอแล้วกลับมาดูที่โทนี่ถึงเขาจะพูดจาโหดร้ายแต่คนดูก็เข้าใจว่าทำไมเขาถึงหัวร้อนแล้วก็เป็นที่มาของประโยคที่เด็ดสุดในฉากนี้ I just wanted to be like you. And I wanted you to be better. เพราะในขณะที่โทนี่ยังกระเสือกกระสนที่จะทำตัวให้เป็นคนดีในอุดมคติของเขาอยู่เขากลับเชื่อว่าปีเตอร์มีศักยภาพเพียงพอที่จะเป็นคนนั้นได้ซึ่งแสดงให้เห็นว่าโทนี่คาดหวังกับปีเตอร์ไว้สูงมากแค่ไหนมันยังแสดงให้เห็นวิวัฒนาการของตัวละครทั้งสองด้วยโทนี่จากคนที่เคยเห็นแก่ตัวมาถึงจุดที่ไม่ได้แค่ไว้ใจคนอื่นเท่านั้นแต่ถึงขั้นเชื่อมั่นในคนที่เขาคิดว่าอาจจะดีกว่าตัวเองด้วยซ้ำ You're an Avenger now. ส่วนการตายของลุงเบนก็ไม่ใช่เหตุผลเดียวที่ปีเตอร์อยากเป็นฮีโร่อีกต่อไปตอนนี้เขามีแรงบันดาลใจเพิ่มเติมแล้วเขาอยากช่วยคนให้ได้มากกว่านี้และมีความตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองให้ได้ดีที่สุดด้วย That is awesome, dude. มันเป็นฉากง่ายๆที่เน้นความสัมพันธ์และความรู้สึกของตัวละครแต่สำหรับคนอย่างผมที่ไม่ค่อยรู้เรื่องเทคนิคการถ่ายภาพยนตร์หรือการเขียนบทละครเท่าไหร่แล้วอารมณ์ที่ได้สัมผัสจากตัวละครมันเป็นสิ่งที่ผมเข้าใจได้ง่ายที่สุดRemember, with great power comes great responsibility. ยิ่งถ้าใครตามเรื่องราวของสองคนนี้มาก็จะเข้าใจลึกซึ้งยิ่งขึ้นว่าฉากนั้นในโฮมคัมมิ่งมันสำคัญชะไหน Get inside. Guess who? Hi. Hey, man. Yeah, Oh, that was scary. yeah, you're done, all right? You did a good job. Stay I'm down. good. I'm fine. Stay down. No, it's good. I gotta get him You're back. going home or I'll call Aunt May. นอกจากนั้นฉากนี้ยังเป็นตัวจุดประกายการเติบโตของปีเตอร์ในโฮมคัมมิ่งด้วยเพราะการถูกยึดชุดคืนทำให้ต้องพึ่งความสามารถของตนเองในตอนจบ Yeah, let's have No, lunch. please, Mr. Let's Stark, have it. you don't understand. This is all I have. I'm nothing without this suit. If you're nothing without this suit, then you shouldn't have it, okay? God, I sound like my dad. และมันยังทำให้ผมอยากรู้ว่าตัวละครเหล่านี้จะพัฒนาไปทางไหนได้อีกในอนาคตเพราะเรารู้อยู่แล้วว่านี่ไม่ใช่หนัง Spider-Man ภาคสุดท้ายและยังมีหนัง Marvel ให้ดูอีกหลายเรื่องถ้าใครสนใจจะดูว่าคนอื่นที่เขาทำวิดีโอเกี่ยวกับหนังได้ดีกว่าผมมากเนี่ยเขายกฉากไหนมาเป็นฉากที่น่าอัศจรรย์จากหนัง Marvel เรื่องอื่นๆสามารถตามไปดูได้ในเพลย์ลิสต์ข้างล่างนะครับจะคิดเสียว่าเป็นการฝึกฟังภาษาอังกฤษก็ได้สำหรับใครที่กำลังจะไปดู Endgame ก็ขอให้สนุกนะครับส่วนคนที่ดูแล้วช่วยพูดคุยกันอย่างมีความรับผิดชอบหน่อยเพราะถ้าคุณเสียเพื่อนจากการสปอยก็ well that's on you That's not a hug. I'm just grabbing the door for you. We're not there yet. แล้วไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ Bye.